แต่ประเด็นคือว่าไม่ได้มุ่งไปสู่ความสงบแต่เป็นการเรียนรู้นะเรียนรู้ความรู้สึกทั้งปวงเรียนรู้เวทนาทั้งปวงเรียนรู้ทั้งสุขและทุกข์นะใช้คำว่าเรากำลังพิสูจน์นะว่ามีสิ่งไหนไหมที่เกิดแล้วไม่ดับนะที่ไม่เปลี่ยนแปลงจงเรียนรู้ความสงบที่เกิดขึ้นนะสักพักก็ไม่สงบแล้วนะถ้าเราไปอยากให้มันสงบอยู่ตลอดเวลานะนั่นคือความเข้าใจผิดคือความหลงว่าการปฏิบัติธรรมต้องมุ่งไปสู่ความสงบเพียงอย่างเดียวแต่ความสงบแบบนั้นไม่มั่นคงเหมือนเรามาปฏิบัติธรรมเราไม่อยากให้เราเจ็บป่วยไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บไม่อยากตายเนี่ยนะมันจะเป็นไปได้ไหมเหมือนกันมันป่วยก็เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามเหตุมันหิวก็เป็นไปตามเหตุมันอิ่มก็เป็นไปตามเหตุมันง่วงก็เป็นไปตามเหตุท่านเรียกว่าเป็นไปตามกรรมนะมันหายง่วงก็เป็นไปตามเหตุทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะมันมีเหตุของมันนะเราว่าเรามาปฏิบัติธรรมเราอยากมีแต่ความสุขมันจะเป็นไปได้ไหมอยากได้แต่ความสงบมันจะเป็นไปได้ไหมนะไอ้ความสงบที่เราเข้าใจครูบาถึงบอกว่าความสงบจริงๆมันคือสงบจากความปรารถนาที่อยากได้สิ่งต่างๆต่างหากสงบจากความปรารถนาที่อยากได้ความสงบนะเปลี่ยนวิถีเขาเรียกว่าเปลี่ยนทัศนคติใหม่เปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าการปฏิบัติธรรมของเราจะเป็นไปเพื่อเรียนรู้ทั้งสุขและทุกข์นะเรามาเพื่อเรียนรู้นะอยู่บนฐานของอนิจจังนะมันสงบขึ้นมาก็รู้มันไม่สงบก็รู้มันก็ปล่อยมันไปปล่อยมันทั้งสองฝั่งนั่นแหละปล่อยมันไปการมีสติกำหนดรู้มีสติรู้อยู่เห็นอยู่ระลึกอยู่นั่นเรียกความเพียรนะเป็นความเพียรนะจงเฝ้าดูตัณหาในใจตัวตัณหานี่แหละนะที่มันพาเราสร้างภพสร้างชาติสร้างความรู้สึกต่างๆขึ้นมานะแม้แต่ความปรารถนาความอยากได้ความสงบก็พาเราทุกข์ได้ก็เพราะตัณหานี่แหละนะอยากบรรลุธรรมก็เพราะตัณหานี่แหละนะจงเฝ้าดูตัณหาในใจนะหากเห็นตัณหาจะเห็นนายผู้สร้างที่มันสร้างสุขสร้างทุกข์สร้างความคิดนะมันเป็นวงจรเรียกว่าวัฏฏะเป็นวงนะเป็นวงจรในการทำงานของมันนะตัวตัณหาผลักดันให้มันคิดยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ยิ่งคิดเป็นวัฏฏะไม่สิ้นสุดมันจะวนอยู่อย่างนั้น
ลองสังเกตตัวเองดูสิย้อนกลับไปตอนนี้ก็ได้สังเกตดูนะเราคิดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นคิดถึงศัตรูเราคิดถึงคนที่เราไม่พอใจเราจะเกิดความรู้สึกไม่ดีขึ้นอันนี้ว่าทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความกังวลความเกลียดความไม่พอใจอะไรก็ตามนะพอมันทุกข์แล้วมันก็ยิ่งคิดเรื่องนั้นอีกยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์บ้าอยู่คนเดียวไอ้ศัตรูเราน่ะไม่รู้เรื่อง มีแต่เราบ้าอยู่คนเดียวเรากำลังสร้างเรื่องมาหลอกตัวเราเองอยู่มาทำลายตัวเราเองอยู่ครูบาถึงบอกว่าเสียงนะมันทำลายเราได้แค่เฉพาะตอนได้ยินพอได้ยินเสร็จปุ๊บมันก็จบไปนะแต่สิ่งที่มันทำลายเราได้ซ้ำๆคือมันเก็บมาคิดมันเก็บเอาเสียงที่มันได้ยินนั้นมาคิดต่อนะขนาดตาไม่เห็นมันก็ยังคิดนะคนที่มีปัญญาจึงเห็นโทษของความคิดโอ้นี่เราไม่ได้เป็นอยู่กับปัจจุบันเลยเราหยิบยกเอาอดีตมาหยิบยกเอาอนาคตมาบางทีสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็หวาดกลัวหวาดระแวงไปแล้วคิดกังวลเรื่องยังไม่เกิดก็คิดกังวลหวาดกลัววิตกสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็เก็บเข้ามาทิ่มแทงตัวเองอยู่ตลอดกังวลหวาดกลัวทั้งที่นั่งอยู่ตาก็ไม่ได้เห็นสิ่งนั้นหูก็ไม่ได้ยินสิ่งนั้นเห็นไหมว่ามันเก็บมาคิดนะยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งทุกข์ยิ่งคิดนะพอเปลี่ยนเรื่องคิดก็ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยโอ้มันคิดไปทางดีก็ได้ความรู้สึกดีคิดไปทางไม่ดีก็ได้ความรู้สึกลบนะทีนี้รู้แล้วว่าสาเหตุที่มันนำพาไปสู่ความทุกข์คืออะไรผู้มีปัญญาย่อมเห็นนะท่านจะมีสติในการควบคุมความคิดก่อนจะควบคุมมันต้องรู้ทันมันเราจะจัดการอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดตัวเองได้เขาเรียกว่ามีความฉลาดในการจัดการอารมณ์ภายในใจนะคนที่มีความฉลาดในการจัดการอารมณ์ภายในใจตัวเองได้ก็จะทุกข์น้อยคนที่ไม่ฉลาดในการจัดการอารมณ์นอนไม่หลับจะหวาดกลัวหวาดระแวงนอนไม่หลับนะสิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากความคิดและภายใต้ความคิดมีตัวผลักดันอยู่นะมีตัวที่ซ่อนอยู่เนี่ยที่ท่านเรียกว่ากิเลสสติรู้ทันสิ่งเหล่านี้รู้รอบในวัฏจักรเหล่านี้นะระบบแห่งกิเลสถูกเปิดเผยนะคือเรารู้จักกระบวนการในการทำงานของกิเลสก็พอเอาตัวเองรอดได้นะเข้าสู่กระบวนการชำระคำว่าชำระคือเรียนรู้มันท่านจึงบอกว่าเรียนรู้ทุกข์มีสติในการรู้ทุกข์ไม่ใช่ไปนั่งคิดว่าทุกข์เป็นอย่างนั้นทุกข์เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไปนั่งนึกว่าทุกข์เนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ทุกข์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่มันต้องทุกข์จริงๆตอนที่มันเกิดขึ้นกับใจเราขณะที่หูกระทบเสียงขณะที่ตากระทบภาพขณะที่จมูกกระทบกลิ่นขณะที่ร่างกายกระทบกับสิ่งนุ่มเบาแข็งอ่อน
ใจเป็นผู้รับรู้รับทราบ แล้วตัดสินลงไปว่าแบบนี้สุขแบบนี้ทุกข์ต้องเห็นในนั้นนะไม่ใช่ไปนั่งนึกเอาเห็นความไม่พอใจเกิดขึ้นขณะเรากำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะเรานั่งภาวนาอยู่เห็นความไม่พอใจเกิดขึ้นเห็นความคิดเกิดขึ้นสมควรแล้วนะสมควรแก่เวลาแล้วนะนั่งไปถึง10 นาทีเอานานแล้วล่ะสมควรพักผ่อนนู่นมันว่ามันต้องเห็นนะความปวดเกิดขึ้นนะร่างกายเจ็บปวดเกิดขึ้นต้องเห็นใจที่มันดีดดิ้นเห็นใจที่มันทำงานที่มันกำลังคิดต่อสู้อยู่ทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบไม่ต้องเข้าไปเป็นฝ่ายใดทั้งนั้นไม่ต้องไปเป็นทั้งฝ่ายบวกไม่ต้องไปเป็นทั้งฝ่ายลบไอ้ฝ่ายที่ยุให้เราเลิกก็มีไอ้ฝ่ายที่ยุให้เราสู้ก็มีอย่าเข้าไปเป็นทั้งสองฝ่ายจงเฝ้าดูมันด้วยสตินะไม่ต้องพยายามไปอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเฝ้าดูมันนะเราจะเห็นความคิดที่มันกำลังขัดแย้งกันอยู่ที่มันกำลังต่อสู้ด้วยความปรารถนาด้วยตัณหาในใจนะทั้งสองฝ่ายนั้นล้วนเกิดจากตัวตนทั้งนั้นความสำคัญตนทั้งนั้นนะเรียกว่านะธรรมะกับอธรรมฝ่ายอธรรมคือฝ่ายนะที่จะพาเราออกนะฝ่ายธรรมะคือจะเป็นฝ่ายที่ให้กำลังใจเรานะสองสิ่งนี้ไม่ต้องเข้าไปเป็นฝ่ายไหนจงเฝ้าดูมันคิดและปล่อยมันผ่านไปนะจงมาสังเกตดูลมหายใจว่าลมหายใจนี่มันไม่มีความนึกคิดใดๆไม่มีเหตุผลใดๆนะมันเป็นเพียงสภาวะที่มันกำลังเคลื่อนนะตามลักษณะของมันเท่านั้นมันไม่มีเหตุผลไม่มีถูกไม่มีผิดมีแต่ความคิดของเราที่ไปแบ่งแยกว่าแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดแบบนี้สั้นแบบนี้ยาวแบบนี้หยาบแบบนี้ละเอียดมีแต่ความรู้สึกของเราที่แบ่งแยกนะแต่ลมมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันนะไม่ใช่สังเกตเฉพาะตอนที่เรานั่งสมาธิตอนที่เราเหนื่อยจงสังเกตมันนะตอนที่เราวิ่งจงสังเกตมันตอนที่ร่างกายไม่เหนื่อยจงสังเกตมันเห็นไหมว่าลมหายใจก็เป็นไปตามเหตุของมันเช่นกันนะตอนที่มันเหนื่อยมันก็หายใจแรงนะจะให้มันหายใจสั้นๆเป็นปกติก็ยากมันเป็นไปตามเหตุของมันทั้งหมดไม่ได้เป็นไปตามที่เรากำหนดเลยจงมีสติเฝ้าดูมันจงเห็นว่าแม้แต่ลมหายใจนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามเหตุของมันทุกอย่างเป็นไปตามเหตุนะและมันก็ดับไปตามเหตุของมันเช่นกันนี่เรียกว่าหลักของความเป็นจริงที่มันทำงานอยู่นะเดี๋ยวมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับอยู่นั่นแล้วจะมีอะไรเป็นแก่นสารมีอะไรเป็นสาระได้นะครูบาจับหลักเดียวนะว่าการปฏิบัติธรรมนี่คือการเรียนรู้อนิจจังเท่านั้นเองนะคือไม่ได้ฝักฝ่ายไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยนะหากสร้างเหตุให้ถึงความสงบความสงบย่อมเกิดขึ้นหากสร้างไม่ถึงความสงบความสงบก็ไม่สามารถเกิดขึ้นอยากให้มันสงบมันก็ไม่สงบถ้าเหตุมันไม่ถึงไอ้ความอยากสงบนี่แหละตัววุ่นวายด้วยความเข้าใจว่าโอ้ความสงบต้องเป็นอย่างนี้นะถึงยกตัวอย่างว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวครูบาเองเข้าใจว่าความสงบคือความเงียบนะต้องเป็นสถานที่วิเวกเข้าใจอย่างนั้นจึงพาตัวเองดำเนินและปฏิบัติอย่างนั้นจึงวิ่งไปแสวงหาสถานที่
นะที่เข้าใจว่าวิเวกนะที่ป่าบ้างที่เขาบ้างที่ถ้ำบ้างที่วัดเพราะเข้าใจว่าวัดนี่ต้องเป็นที่สงบนะและเข้าใจว่าความสงบมันอยู่อย่างนั้นต่อไปจริงๆมันก็ไม่ใช่นะพอลองมานั่งพิจารณาดูว่าพระพุทธองค์เองท่านก็พบปะผู้คนทุกวันนะอยู่กับคนหมู่มากนะเดี๋ยวก็สนทนากับคนนั้นเดี๋ยวก็สนทนากับคนนี้เดี๋ยวก็ถกนะข้ออัดข้อธรรมกับลัทธิอื่นศาสนาอื่นนะทำไมท่านไม่วุ่นวายนะเห็นไหมก็เริ่มเอะใจขึ้นมาไอ้ความสงบที่เราตามหามันใช่จริงหรือแบบที่เราเข้าใจนี้มันคือความสงบจริงหรือนะพอไปวัดแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะเงียบพี่ก็ได้ยินเสียงก่อสร้างมั่งเสียงคนนั้นคนนี้คุยกันมั่งก็รำคาญขึ้นมาเพราะเข้าใจผิดไง เข้าใจว่าความสงบต้องเงียบเหมือนที่ครูบาได้ยินเสียงไก่มันขันไอ้เราก็ไปทำสมาธินะนั่งคูบัลลังก์เข้าตั้งท่าแล้วจะทำสมาธิเหมือนที่เคยทำก็หวังว่าจะพบความสงบนั่งไปสักพักหนึ่งไก่ก็ขันขึ้นซึ่งมันไม่ใช่เวลาที่ไก่ควรขันพอมันขันขึ้นก็รู้สึกรำคาญเข้าใจว่าเสียงนั้นรบกวนทำให้วุ่นวายก็เลยหยิบหูฟังมากะว่าเอาหูฟังนี้มาเสียบใส่หูแล้วก็เปิดสิ่งอื่นฟังนะจะได้หายรำคาญนะก็เกิดความเอะใจขึ้นมาว่าไอเสียงที่เราฟังอยู่นี่มันก็เป็นเสียงเหมือนกันทำไมเราไม่วุ่นวายหากว่าเสียงนั้นเป็นความวุ่นวายครูบาเห็นว่าไม่ได้เกี่ยวกับเสียงไม่ได้เกี่ยวกับความเงียบแต่เกี่ยวกับความพอใจและไม่พอใจเห็นไหมเราไม่พอใจเสียงไก่เท่านั้นเองแต่เราพอใจที่จะฟังเสียงนี้พอเราพอใจที่จะฟังเสียงนี้กลับไม่ให้ความรำคาญใจก็เริ่มเอะใจขึ้นมาเริ่มเห็นอะไรบางอย่างแต่ยังไม่เข้าใจณขณะนั้นแต่เริ่มเห็นอะไรบางอย่างเริ่มรู้แล้วว่าไอ้เสียงนี้ไม่ได้ใช่ความรำคาญเสมอไปหากเหตุเป็นเพราะเสียงที่ทำให้เกิดความทุกข์เสียงอะไรก็ย่อมทุกข์แต่เสียงที่กระทบเข้ามานั้นถูกตัดสินด้วยตัณหาในใจนำไปสู่ความยินดีและความไม่ยินดีคือความพอใจและความไม่พอใจเสียงไหนที่เรายอมรับและพร้อมที่จะฟังได้เสียงนั้นไม่เคยให้ความรำคาญเราเลยเหมือนเสียงฝนบางคนได้ยินเสียงฝนนี่สบายนะเห็นไหมแต่บางคนไม่แท้จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเสียงแต่อยู่ที่ใจที่มันเลือกยอมรับหรือไม่ยอมรับครูบาเริ่มเห็นจุดนี้นะตัวครูบาเองมองเห็นจุดนี้คือตัณหาในใจนี้สิ่งที่มันพอใจกับสิ่งที่มันไม่พอใจเท่านั้นเองมันก็เริ่มตีรวบคำว่าตีรวบคือเห็นซ้ำๆย้อนหลังกลับไปทำไมเวลาเราไปเล่นน้ำประเพณีต่างๆอย่างเช่นเล่นน้ำสงกรานต์เรากลับรู้สึกพอใจทั้งที่เปียกแต่เพียงแค่
น้ำจากต้นไม้ไม่กี่หยดที่เราเดินผ่านแล้วลมมันพัดใบไม้ปลิวแล้วน้ำนั้นหยดลงมาใส่เรารู้สึกหงุดหงิดเพียงแค่น้ำไม่กี่หยดเองแต่ทำไมน้ำที่เราไปเล่นสงกรานต์เรารู้สึกพอใจทำไมเสียงเพลงที่เราเปิดเราไม่รำคาญแต่ทำไมเสียงเพลงที่คนอื่นเปิดเรารำคาญมันเริ่มมองเห็นมันเริ่มตีรวบได้เห็นไหมยกตัวอย่างหมู่คณะในวัดเราเนี่ยบางคนพอถึงช่วงตีสองตีสามมาเขาจะลุกมาสวดมนต์นะก็สวดมนต์เสียงดังกุดข้างๆที่อยู่ใกล้กุดหนึ่งรำคาญกุดหนึ่งยินดีเนี่ยกุดคนสวดนี่ก็สวดเขาก็สวดมนต์ไปปกติเขาแล้วความเงียบในป่านะพูดอะไรเบาๆมันก็ได้ยินตดก็ได้ยินพอมันเงียบต่อให้สวดมนต์เบาๆมันก็ได้ยินนะกุดหนึ่งกับรำคาญกุดหนึ่งกับยินดีเห็นไหมทั้งที่ได้ยินเหมือนกันได้ยินคนเดียวกันในสวดมนต์แต่สองคนนี้ได้ความรู้สึกต่างกันมันเกี่ยวกับเสียงสวดมนต์จริงหรือเกี่ยวกับใจเราที่ยอมรับกับไม่ยอมรับคนที่ยอมรับได้นะคนที่ยินดีด้วยก็นะพระหมู่คณะเรานี่ลุกมาฝึกตนขออนุโมทนาด้วยสาธุนะกับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่เจริญอยู่นะเป็นเสียงที่น่ายินดีอีกคนนึงรำคาญไม่ชอบนะจนไปพูดกันจนตำหนิกันได้เห็นไหมไม่ได้อยู่ที่เสียงนะอยู่ที่ใจเราต่างหากนะใจเราต่างหากนะการยอมรับนั่นแหละคือการปล่อยวางเมื่อเรายอมรับและลงใจกับสิ่งใดได้สิ่งนั้นย่อมไม่ให้โทษเรายอมรับในความเจ็บปวดได้ความเจ็บปวดนั้นเป็นปกติสามัญเรายอมรับในความตายได้ความตายนั้นเป็นปกติสามัญเรายอมรับในความพัดภาคได้ความพัดภาคนั้นเป็นปกติสามัญเข้าใจคำว่าสามัญไหมนะที่ทุกคนต้องพบเจอเป็นลักษณะปกติที่ทุกสิ่งมีชีวิตย่อมพบเจอไม่มีใครไม่เคยพบความพัดภาคความพัดภาคนั้นจึงเป็นปกติไม่มีใครไม่เคยพบความเจ็บปวดความเจ็บปวดนั้นจึงเป็นปกติบุคคลใดยอมรับความจริงตามความเป็นจริงได้บุคคลนั้นเป็นอิสระไอ้เราล่ะไม่อยากป่วยไม่อยากเจ็บไม่อยากแก่นั่นเรียกว่าคนที่ไม่เห็นความจริงและไม่รู้จักความจริงในเมื่อไม่รู้จักความจริงจึงไม่มีทางยอมรับความจริงได้นะโลกสมมุตินี้ล้วนอนิจจังนี่คือหลักความเป็นจริงบุคคลใดที่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงพัดภาคได้ความไม่มั่นคงได้ทุกสรรพสิ่งเลยบุคคลนั้นจะมั่นคงบุคคลใดที่ยอมรับความเป็นปกติของสมมุติโลกได้บุคคลนั้นจะพ้นออกจากสมมุติแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราอยากให้โลกหมุนไปตามความรู้สึกเราไปตามความเห็นเราไปตามความปรารถนาในใจเราเนี่ยเราจะวิ่งตามโลกเสาะแสวงหาไม่สิ้นสุดนะถ้าเรียกว่าไม่หยุดนะไม่หยุดเลยไม่หยุดในการเสาะแสวงหาจึงเป็นการสร้างกรรมอยู่ตลอด
นะมันจึงไม่หมดกรรมสักทีเพราะมันวิ่งหาอยู่ตลอด บุคคลใดยอมรับความจริงตามความเป็นจริงได้ บุคคลนั้นเป็นอิสระอะไรล่ะคือความจริงความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละความไม่มั่นคงนั่นแหละความเป็นอนิจจังนั่นแหละคือความจริงของสมมุตินี้นะใครที่ยอมรับได้ก็เนาะเนาะจริงว่ะใช่ถูกเนาะเข้าใจคำว่าเนาะไหมเนาะภาษาอีสานเนาะแมนแล้วมันว่านะอะไรเกิดขึ้นกับแมนแล้วมันใช่แล้วมันถูกแล้วมันถูกต้องแล้วนะอันนี้พูดถึงความจริงที่เราเผชิญคนเกลียดเราก็ถูกต้องแล้วคนรักเราก็ถูกต้องแล้วเนี่ยความสุขก็ความทุกข์ก็ความสงบก็ความไม่สงบก็เนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอยากได้แต่ความสุขจะไม่มีทางได้ตลอดมันได้ไม่ได้ตลอดแน่ถ้าอยากได้แต่ความสุขเพราะมันเป็นไปไม่ได้บนโลกเป็นเมื่อไหร่เราเนาะได้นะเราจะพบความสุขที่แท้จริงนะท่านเรียกว่าความเป็นอิสระนะเมื่อไหร่เราพ้นออกจากความปรารถนาที่อยากได้ความสงบได้เราจะพบความสงบแท้คือจิตใจจะถูกยกระดับขึ้นอยู่เหนือความสุขและความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าจะไม่พบความทุกข์จะไม่พบความสุขนะแต่ความสุขกับความทุกข์นั้นเป็นเพียงแค่เหตุที่มันเกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ผลที่มันเกิดขึ้นตามเหตุเท่านั้นหากเรานั่งนานเราทุกข์เราขยับก็พอคลายทุกข์ออกนี่แหละเรียกว่าเป็นไปตามเหตุเราไม่ได้กินข้าวนานเราหิวเราทุกข์พอเราได้กินข้าวหน่อยเราอิ่มก็คลายทุกข์มาบ้างนี่แหละเรียกว่าเป็นไปตามเหตุนะเราไม่ได้นอนนานเราง่วงเราทุกข์นะพอได้นอนบ้างสักตื่นมาก็หายทุกข์นั่นแหละเรียกว่าเป็นไปตามเหตุเข้าใจไหมนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะไม่อยากได้ทุกข์คนประเภทนี้จะไม่มีทางพบความสุขเลยเพียงแค่มันไม่อยากได้แล้วมันก็ทุกข์แล้วพระพุทธเจ้าท่านหนึ่งบอกว่าจงเรียนรู้ทุกข์คนที่เห็นทุกข์นั่นแหละจึงเห็นธรรมนั่นแหละท่านไม่เคยพาเราหนีทุกข์เลยนะท่านสอนให้เราเผชิญมันเรียนรู้มันเพราะทุกข์เกิดขึ้นเพราะเหตุทั้งนั้นเคยได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดว่า ความทุกข์ของท่านเหลือเพียงแค่วิบากของขันธ์เท่านั้นคำว่าวิบากคือสิ่งที่ต้องเผชิญหนีไม่ได้นะคือความหิวความป่วยความเจ็บวิบากของมันวิบากของธาตุสี่นี้คือต้องเลี้ยงดูมันต้องเผชิญความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะความเสื่อมทุกขณะนี่คือวิบากที่
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าความทุกข์ของท่านที่ท่านมีอยู่คือเหลือแต่เพียงแค่วิบากนะวิบากของขันธ์นะแต่ใจนั้นบริสุทธิ์ล้วนๆท่านว่า คำว่าใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆนั่นนะคือมันถูกยกระดับอยู่เหนือขันธ์นั้นแล้ว เป็นอิสระจากขันธ์เหล่านั้นแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าเนี่ยขันธ์นั้นจะไม่ให้โทษนะก็ลองท่านเดินเหยียบน้ำดิเจ็บเหมือนกันนะความเจ็บนั้นก็เป็นทุกข์แต่มันเป็นเพียงแค่วิบากแต่ใจนั้นไม่ได้เกี่ยวแล้วนะก็ยังรับรู้รับทราบเหมือนเดิมแต่มันแยก ความตายจึงไม่มีกับบุคคลเหล่านี้ความกลัวจึงไม่มีกับบุคคลเหล่านี้ความกังวลจึงไม่มีกับบุคคลเหล่านี้นะความอึดอัดขัดเคืองใจจึงไม่มีกับบุคคลเหล่านี้ท่านเรียกว่าใจเป็นอิสระจากกิเลสนะเรียกว่าใจท่านเหล่านั้นไม่มีกิเลสหลงเหลืออยู่ภายในนะเหลือแต่ธรรมชาติรู้ที่มันทำงานอยู่หรือธรรมชาติของจิตนั้นของใจที่มันยังกำลังทำงานอยู่นะแต่แม้แต่ตัวที่ท่านรับรู้รับทราบอยู่ก็ไม่สำคัญมั่นหมายอะไรนะเนี่ยที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเราก็ฟังมาเราก็ไม่เคยเข้าใจหรอก นะจนกว่าเราจะเผชิญสภาวะนั้นด้วยหัวใจเราเองจึงรู้จักสิ่งเดียวกันแน่นอนว่านักปฏิบัติธรรมทุกคนย่อมเข้าไปถึงจุดนี้อย่างแน่นอนอย่าเที่ยวเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอย่าท่านปฏิบัตินานแค่ไหนนั่นเปรียบเทียบแล้วนะโอ้ทำไมท่านเหล่านี้ปฏิบัติเพียงแค่ไม่กี่วันก็ได้สิ่งนี้แล้วอย่าเป็นอันขาดนิสัยที่ชอบเปรียบเทียบนะที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบมันเป็นการทำลายเขาเรียกว่าทำลายความตั้งใจตนเองเพราะเห็นว่าเขาทำง่ายตัวเองทำยากก็ไม่อยากทำแล้วไม่เหมือนกันหรอกไม่เหมือนกันบางองค์ก็โอ้ยแสนลำบากบางองค์ก็แสนง่ายนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะทำลำบากหรือทำง่ายนะเพราะบางคนก็เข้าใจง่ายในหลักธรรมนี้เนี่ยแทบไม่ได้ทรมานเลยเนี่ยเรียนรู้ไม่กี่อย่างก็เข้าใจหลักธรรมแล้วก็เป็นอยู่ได้โดยไม่ขุ่นเคืองใจแล้วบางคนนี่ทรมานแล้วทรมานอีกเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้ฟ้ารู้หมอกอะไรก็ยิ่งโง่ไปกว่าเดิมก็มีเยอะแยะมากมาย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเราสะสมบารมีมาไม่เหมือนกันนิสัยเราสะสมนิสัยมาไม่เหมือนกันเนี่ยนิสัยของผู้มีปัญญามากผู้มีปัญญามากย่อมไม่ลำบากนะเขาเรียกว่าผู้มีปัญญามากเขาไม่ปฏิบัติลำบากนะเราปัญญาน้อยเราจะไปเทียบคนปัญญามากได้ยังไงอะนะเราก็ต้องดูตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะมันให้ผลเราจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไหมถ้าปฏิบัติไปแล้วชีวิตเราเนี่ยไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยนะยิ่งปฏิบัติไปยิ่งมีแต่อารมณ์ขุ่นเคืองใจมีแต่ความโกรธเกลียดในใจมีแต่รู้สึกไม่พอใจแสดงว่าเรามาผิดทางแล้วแหละเพราะการปฏิบัติธรรมต้องนำไปสู่ความผ่องใสของจิตความเบิกบานของจิตไม่ใช่นำไปสู่ความขุ่นมัวความอาฆาตริษยาจนนำไปสู่ว่าทำอะไรก็ได้
งั้นคำว่าจิตประภัสสรไม่เกิดขึ้นกับนักปฏิบัตินะคำว่าจิตประภัสสรคือจิตใจเนี่ยไม่มีความขุ่นเคือง ไม่มีความวุ่นวายถ้ายังเห็นคนนั้นคนนี้คนนู้นนะยังเปรียบเทียบคนนั้นคนนี้คนนู้น แสดงว่าเรานี้ยังไม่เข้าใจหลักธรรมเราเพียงแค่พยายามหาความปลื้มใจให้ตัวเองหาความสำคัญให้ตัวเองว่าตัวเองนี่เก่งกว่าเขายิ่งปฏิบัติไปเนี่ยข้างนอกจะไม่มีอยู่จำไว้นะนักปฏิบัติธรรมยิ่งเราปฏิบัติธรรมมากเท่าไหร่ข้างนอกจะไม่มีอยู่แม้แต่บุคคลอื่นก็จะไม่มีอยู่จะเหลือเพียงแค่เราคนเดียวบนโลกใบนี้จึงไม่มีคนอื่นดีกว่าต่ำกว่าหรือเสมอกันเพราะมันจะไม่มีใครมาเปรียบเทียบมันจะเหลือแต่สภาวะของใจที่มันดีดดิ้นอยู่ของเราเองเหลือแต่ความไม่พอใจของเราเองไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นจำไว้นะการปฏิบัติธรรมจะทำลายความสำคัญตัวจะไม่ได้เสริมความสำคัญตัวว่าตัวนี้เป็นอะไรนะไม่ได้เสริมว่าเราดีเรามีศีลเรามีสมาธิเรามีปัญญาไม่ใช่เมื่อเสริมว่าเรามีศีลเรามีสมาธิเรามีปัญญาอยากเอาตัวนี้ไปข่มผู้อื่นไปอวดอ้างผู้อื่นฉันปฏิบัติอย่างนี้ฉันได้ฌานนี่ฌานนี่สมาธิอย่างนี้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เริ่มยกตนข่มท่านแล้วเริ่มเปรียบเทียบแล้วโอ้องค์นั้นไม่ถูกองค์นี้ไม่ถูกนะยิ่งสำคัญว่าตัวเองเนี่ยมีธรรมมากเท่าไหร่ยิ่งเห็นคนอื่นไม่ดีเท่านั้นนั่นแหละเรียกว่าความหลงตนความหลงสำคัญตนว่าตนมีธรรมไม่ได้เป็นไปเพื่อทำลายตนเลยนะนักปฏิบัติธรรมยิ่งปฏิบัติไปยิ่งไม่มีตัวตนนะก่อนจะไม่มีตัวตนต้องไม่มีผู้อื่นไม่มีครูบาถึงบอกว่ายิ่งปฏิบัติไปยิ่งเหลือแต่เราคนเดียวบนโลกใบนี้นะมีแต่เราคนเดียวจริงๆนะเห็นแต่เราคนเดียวจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยจะไม่ว่าโอ้เนี่ยได้ยินฟังเขามานิดหน่อยโอ้องค์เนี่ยติดฌานนะพอได้ยินเขาว่าองค์นี้เป็นพระอรหันต์โอ้รับไม่ได้ไม่ใช่นี่สังเกตดูนะวันนี้พระอนาคามีไม่ใช่รับไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไออัตตาไอตัวตนเนี่ยจะไม่ยอมให้คนอื่นเหนือกว่าหากคนอื่นสำคัญว่ามีธรรมมากกว่าตัวเองมันจะไม่ยอมรับนี่แหละคืออำนาจแห่งอัตตาตัวตนนะที่พวกเรานักปฏิบัติธรรมติดกันอยู่มากนะใครจะบรรลุธรรมก็เอาซะอนุโมทนากับท่านด้วยนะเขาจะโกหกหรือไม่โกหกเราไม่ได้เกี่ยวไม่ได้สำคัญเลยต่อให้โกหกก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวเขาจะพูดจริงก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันเลยมีแต่เรื่องของเราคนเดียวเท่านั้นนะเราจะเห็นว่าเรากำลังมองเห็นเขายังไงอยู่เนี่ยถ้าเราเห็นเราคนเดียวนะเรากำลังมองเห็นเขายังไงอยู่เรากำลังมองเห็นเขาว่าเขากำลังหลอกลวงอยู่เนี่ยมันจะเริ่มแล้วเขากำลังโกหกอยู่มันเริ่มแล้วเรากำลังสร้างตัวตนเขาขึ้นมาในใจเราแล้วเนี่ยแล้วเราจะรู้จักเราคนเดียวได้ยังไงเราดึงเขาเข้ามาพ่วงแล้วนี่แหละมันก็เลยไม่รู้อะไรสักอย่างเพราะไอ้ความสำคัญตนนี่แหละนะ
จำไว้นะ ยิ่งเราปฏิบัติธรรมมากเท่าไหร่นะเราจะมองไม่เห็นคนชั่วเลยยิ่งหัวใจเรามีธรรมมากเท่าไหร่เราจะมองไม่เห็นคนเลวเลยนะเราจะเห็นแต่ใจเราที่เที่ยวตัดสินสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะเห็นแต่ใจเราที่มันกำลังสร้างนะมายาขึ้นมาสร้างตัวตนของเขาขึ้นมาในใจเรากำลังหลงอยู่ในเงาแห่งมายาความปรุงแต่งในจิตเรากำลังสร้างลักษณะของเขาขึ้นมาในใจเรานั่นเรียกว่ามายามันไม่จริงมายานะมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยความเชื่อความเห็นความคิดมันสร้างขึ้นมาในความคิดนี่แหละมันจึงเกิดการตัดสินบุคคลต่างๆนะหากมันพอใจมันก็ว่าโอ้ดีหากมันไม่พอใจก็ว่าไม่ดีมีอยู่แค่นั้นถ้าเราก้าวข้ามจุดนี้ไม่ได้นะเราก็จะวนอยู่ที่เดิมวนอยู่กับบ้าอยู่กับการปฏิบัติธรรมเรียกว่าปฏิบัติธรรมด้วยขาดปัญญาเนี่ยเพราะขาดปัญญาการปฏิบัติก็กลายเป็นปฏิบัติแบบเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรวนอยู่นั่นนอนกอดธรรมอยู่ก็ไม่เห็นธรรมเดินอยู่กับธรรมก็ไม่เห็นธรรมนั่งอยู่กับธรรมก็ไม่เห็นธรรมเพราะมันเป็นหมายเอาธรรมอยู่นู่นนะธรรมะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้แท้จริงแล้วธรรมะคือใจเรานี่แหละจงเรียนรู้ใจตัวเองให้มันแจ้งเถอะจงเรียนรู้มายาในใจตัวเองให้มันแจ้งจงเห็นภพเห็นชาติที่มันก่อตัวขึ้นมาในรูปแบบของความนึกคิดนี้เถอะจงเห็นการตัดสินที่แยกถูกแยกผิดนะด้วยสมมุติที่เชื่อกันนี่เลยนะสภาวะธรรมแท้ธรรมสภาวะอันบริสุทธิ์แห่งธรรมไม่แบ่งแยกถูกผิดโลกสมมุติแบ่งแยกถูกผิดพระพุทธเจ้าก็เลยไม่เคยมาหาเราเลยพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยลงโทษคนเลวเลยเพราะพระพุทธเจ้าอ้าแขนรับทั้งหมดเพราะมันคือสภาวะความจริงไงมันคือสภาวะความจริงพูดยากเหมือนกันนะขนาดคนพูดเองก็ลำบากใจที่จะพูดเหมือนกันแต่พูดไปถึงจุดนั้นนะก็เล่าไปงั้นอย่าบ้าธรรมะจนหลงธรรมะมันจะเมาธรรมะอย่าเอาธรรมะไปสร้างศัตรูด้วยการว่าเรานี่ปฏิบัติถูกเขานั่นปฏิบัติผิดได้ศัตรูมาแล้วจงทำตนนะเป็นเหมือนอากาศที่เข้าได้กับทุกคนนะอยู่กับเด็กก็อยู่ได้อยู่กับผู้ใหญ่ก็อยู่ได้นะอย่าเที่ยวไปสอนคนที่เขาไม่อยากนะไม่อยากพัฒนาไม่อยากรู้นะจงอย่าพูดในสิ่งที่เขาไม่อยากฟังเขากำลังไปเก็บเห็ดอยู่ไปเรียกเขามาฟังธรรมอย่างเงี้ย
คนกำลังจะไปห้องน้ำไปเอื้อนมาฟังธรรมสิบ่แม่นเนี่ยคนกำลังคนกำลังไปเที่ยวเนี่ยเขาจะไปปาร์ตี้ไปเรียกเขามาฟังธรรมมันไม่ใช่ จงสนทนาธรรมกับคนที่อยากฟังธรรมนะเข้าใจไหมอย่าเที่ยวไปเคาะบ้านเขาแล้วไปบอกธรรมโดยที่เขาไม่ได้เรียกร้องนะอย่าเที่ยวไปตั้งตนเป็นอาจารย์ทั้งที่เขาไม่อยากเป็นศิษย์นะเมื่อเขาอยากได้ความรู้จากเราเขาจะมาหาเราวันหนึ่งพึ่งที่อยากได้น้ำหวานจากเกสรดอกไม้เขาจึงบินไปหาดอกไม้จงทำตนเหมือนดอกบัวที่บานอยู่กลางบึงใครที่ปรารถนาน้ำหวานเขาจะบินมาเมื่อเขาได้น้ำหวานแล้วเขาจะกลับไปอย่าเป็นดอกบัวนะที่วิ่งไปหาผึ้งนะที่วิ่งไปหาผีเสื้อที่วิ่งไปหาแมลงนั่นไม่ใช่วิถีแห่งดอกบัวเข้าใจตัวนี้ไหมธรรมะก็เหมือนกันธรรมะนี่ไม่ใช่ของพูดเล่นนะจำไว้นะว่าธรรมะไม่ใช่ของพูดเล่นเอามาพูดเล่นๆไม่ได้นะธรรมะเนี่ยไม่ใช่ของอวดกันด้วยธรรมะอวดกันไม่ได้ไม่จำเป็นต้องไปเล่าสู่ใครฟังเลยแต่จงเล่ากับคนที่อยากฟังเท่านั้นหากมีคนเข้ามาถามเราเนี่ยเขาเห็นเราเขามาถามเรานั่นแหละสมควรแล้วที่จะเล่าให้เขาฟังแล้วก็เล่าในสิ่งที่เขาอยากฟังนะไม่ใช่เล่าไปอะไรก็ไม่รู้ครูบาจะยกตัวอย่างตัวครูบาเองนะโยมแม่ครูบาไม่เคยสอนพ่อแม่ตัวเองเลยไม่เลยจนโยมแม่มาขอร้องและหาอุบายให้เราพูดคืออยากฟังนะเราไม่เคยที่จะไปเที่ยวสอนแม่เลยนะจนเขาต้องมาหาวิธีการที่จะให้เราพูดให้ได้ยิ่งเราไม่อยากพูดเท่าไหร่ยิ่งเราไม่พูดเท่าไหร่เขายิ่งอยากฟังนะแต่ทำไมเขาถึงอยากฟังเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราสิ่งแรกที่เขาได้ยินคือพฤติกรรมเราว่าเราเปลี่ยนแปลงได้มีอะไรทำไมคนนี้คนหนึ่งถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเขาก็เริ่มสนใจเนี่ยเหมือนครูบาก็ได้ตัวอย่างจากพระพุทธองค์นั่นแหละท่านบรรลุธรรมมาแล้วแต่ท่านไม่ได้ไปสอนพ่อท่านเลยนะไม่ได้ไปสอนญาติโกโหติกาท่านเลยโอ้จนพ่อนี่ไม่ไหวแล้วทำไมลูกเราเนี่ยถึงมีคนนับหน้าถือตามากมายทำไมคนอื่นที่ยิ่งใหญ่คับฟ้าเนี่ยถึงยอมรับก็อยากจะรู้บ้างแหละพอสมควรแล้วจึงผู้เป็นลูกจึงไปบอกพ่อเห็นไหมเขาอยากฟังเรียกว่าเทศกับคุยกับคนที่อยากฟังเขาอยากฟังแล้วไม่ใช่เดินไปเรียกกันมาฟังธรรมอย่างเงี้ยคนเขาอยากมาเขาก็มาเหมือนพึ่งที่อยากได้น้ำหวานเขาก็มาตั้งแต่รู้จักกับครูบามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครูบาเคยเรียกใครมาฟังธรรมสักคนไหมเคยมีไหมแม้แต่หมู่คณะพระที่นั่งอยู่ข้างๆนี้ก็ไม่เคยบังคับเลยไม่เคยพูดให้มาฟังธรรมไม่เคยบังคับหมู่คณะแม่ชีก็เหมือนกันไม่เคยเลยกล้าพูดได้เต็มปาก
คนที่เขาปรารถนาที่จะฟังเขาย่อมมาแล้วก็ไม่สร้างเงื่อนไขให้เขามาด้วย โอ้องค์นี้ขี้เกียจไม่มาเนี่ยไม่เราจะไม่สร้างเงื่อนไขเหล่านี้ไม่เคยเลยคนที่ไม่มาว่าขี้เกียจไม่ใช่ไม่บังคับกันมาหรอกเพราะอะไรเรามาเพื่อฝึกตนไม่ใช่หรือไม่เคยบังคับอะไรทั้งนั้นนะแม้แต่การลงมาทำข้อวัดก็ไม่เคยบังคับอยากทำก็ทำใครทำก็ได้นะถ้าทำมาแต่ความสะอาดก็ได้แต่ความสะอาดนั่นนะถูกไหมถ้ามาทำมาแต่ความสะอาดก็ได้แต่ความสะอาดนะการทำข้อวัดยกตัวอย่างเช่นการทำความสะอาดศาลานี้นะถ้าคนมาด้วยเจตนาที่ว่าเรามาทำให้ศาลานี้สะอาดพอเราเห็นมันสะอาดแล้วเราจะไม่ทำถูกไหมพอเห็นว่ามันสะอาดแล้วเราจะไม่ทำเลยโอ้หมู่คณะทำสะอาดหมดแล้วไม่ทำนะนั่นคือคนที่ทำเอาแต่ความสะอาดแต่คนที่ทำเอาเพื่อนะทำความสะอาดใจเป็นอย่างไรเขาเห็นว่าใจที่มันเกียจค้านเขามาทำความสะอาดนะคือเอาความขยันเข้ามาทำลายมันอ่ะใจที่มันค้านก็เอาแค่ความขยันเข้าสู้นะนี่เรียกว่ามาทำความสะอาดใจโดยอาศัยศาลานั่นเองอันนี้ครูบาเข้าใจหลักนี้ด้วยตัวครูบาเองที่เราเห็นว่าตอนเราบวชใหม่เนี่ยขี้เกียจจะถูศาลาเพราะกระบวนการมันเยอะมันเหมือนกับจับไม้กวาดแล้วไปกวาดใบไม้ตีตาดอย่างเดียวนี่คือกระบวนการไม่เยอะถูศาลาเนี่ยต้องไปเอาน้ำยาเอาผ้าถูเสร็จก็เอาผ้าไปซักไปตากกระบวนการมันเยอะนะเราก็เลยขี้เกียจก็เลยทำเป็นตีตาดไปนะคือขี้เกียจไม่อยากถูศาลาแต่ก็ไปทำอย่างอื่นอยู่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจไม่ทำอะไรแค่ว่าไม่อยากทำสิ่งนี้ก็เลยไปทำสิ่งนี้นะเหมือนกันกับเราไม่อยากไปบ้านหลังนี้เราจะไปบ้านหลังนี้เหมือนกันกับไม่อยากพบคนนี้ไปพบคนนี้เงี้ยเหมือนกันหลักการเดียวกันครูบาแค่ไม่อยากถูศาลาจึงไปปัดตาดไปกวาดไปกวาดมาในใจก็กลัวเพื่อนว่าเรานี่เกียจค้านก็วางแผนไว้ว่าพอใกล้หมู่คณะใกล้ถูศาลาเสร็จเราจะแวบเข้ามาให้เขาเห็นตีตาดเข้ามาให้เขาเห็นมันถูกวางแผนไว้สับเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยแต่เราเห็นว่าเฮ้ยทำไมใจเราเป็นอย่างนี้เราเห็นความเกียจค้านความไม่พอใจในสิ่งหนึ่งในใจตัวเองครูบาก็เลยรีบกลับมาที่ศาลาซึ่งหมู่คณะก็ถูเสร็จหมดแล้วไอ้เราก็ไปหยิบน้ำไปตักน้ำใส่กระมังใส่น้ำยามาเพื่อที่จะถูหมู่คณะก็บอกว่าศาลาผมถูเสร็จแล้วท่านว่าแต่เราก็ตอบท่านไปว่าอันนั้นท่านถูไม่ใช่ผมถูนะอันนั้นท่านถูไม่ใช่ผมถูครูบาก็ไปถูใหม่หมดเลยทั้งศาลาเพราะอะไรเราไม่ได้ถูความสะอาดเลยแต่เราถูทำลายความเกลียดความขุ่นเคืองใจความเกลียดค้านในใจเนี่ยไอ้ความสะอาดนั้นเป็นผลพลอยได้มันคือผลพลอยได้จากประโยชน์ที่แท้จริงในใจเราต่างหากเข้าใจจุดนี้ไหมเข้าใจหลักการนี้ไหมถ้าคนมองแค่ความสะอาดก็เห็นหมู่คณะเขาทำเสร็จแล้วก็จบไปไม่มีอะไรก็จบไปแล้วเนี่ยได้แค่นั้นแหละนะก็เลยไม่เห็นใจตัวเองสักทีนะ
เหมือนการฟังธรรมก็เหมือนกันจริงๆแล้วการฟังธรรมจริงๆไม่ได้ฟังสิ่งที่ครูบากำลังพูดหรอกไม่อันนี้ยังฟังภายนอกเป็นการฟังธรรมภายนอกนะการฟังธรรมภายในคือไม่ส่งจิตออกภายนอกจงเฝ้าดูใจตนเองที่มันกำลังขุ่นเคืองกับสิ่งที่มันกระทบอยู่อ้าวทำไมครูบาพูดอย่างนั้นทำไมครูบาพูดอย่างนี้ทำไมครูบาแสดงอย่างนั้นทำไมครูบาแสดงอย่างนี้นะเห็นความไม่พอใจเกิดขึ้นนั่นแหละเรียกว่าฟังธรรมนะเหมือนเมื่อก่อนมีแม่ชีที่ไม่ชอบนะพระรูปหนึ่งที่ท่านกำลังเทศอยู่นะไม่อยากมาฟังไม่ชอบนะแต่เลือกฟังแต่สิ่งที่ตัวเองชอบนะที่ครูบาอาจารย์ที่ตัวเองชอบคนนี้องค์นี้ไม่ชอบไม่อยากมาฟังนะไม่ถูกจริตหมั่นไส้นะอย่างนั้นเลยเราไม่ได้ฟังธรรมหรอกอย่างนั้นนะถ้าเราไม่เห็นใจที่มันกำลังขุ่นเคืองอยู่การฟังธรรมคือต้องเห็นใจตัวเองการที่ไม่ส่งจิตออกนอกคือมีสติรู้ภายในใจตนเองว่ามันกำลังนึกคิดสิ่งใดอยู่รู้สึกสิ่งใดอยู่กังวลกับสิ่งใดอยู่ยินดีกับสิ่งใดอยู่เกลียดสิ่งใดอยู่นี่เรียกว่าฟังธรรมภายในคนเนี้ยเรียกว่าฟังเป็นฟังธรรมเป็นนะคนประเภทนี้เรียกว่าคนฟังธรรมเป็นนะเคยได้ยินครูบาอาจารย์ที่ท่านพูดไหมว่านะการฟังธรรมเนี่ยอย่าส่งจิตออกมาภายนอกให้ตั้งความรู้ไว้ภายในแต่เราไม่เคยเข้าใจหรอกว่าตั้งความรู้ไว้ภายในตั้งไว้ยังไงนะอย่าสนใจผู้พูดท่านว่าไม่ต้องสนใจผู้พูดว่าผู้พูดนี้กำลังแสดงสิ่งใดไอ้เราก็ไม่รู้หรอกเข้าใจหรือยังทีนี้นะยิ่งครูจันตวันท่านจะชอบพูดคำนี้มากครูจันตวันจะบอกเสมอว่าการฟังธรรมเนี่ยอย่าส่งจิตออกนอกนะให้ตั้งความรู้ไว้ภายในผู้แสดงจะแสดงสิ่งใดไม่ต้องสนใจเดี๋ยวได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างไม่ต้องสนใจให้กำหนดจิตรู้อยู่ภายในแต่เราก็ไม่รู้ว่ากำหนดจิตรู้ภายในรู้อะไรก็รู้ใจตัวเองที่มันกำลังดิดดิ้นอยู่นี่แหละให้รู้สิ่งนี้แหละที่มันกำลังนึกคิดอะไรอยู่ที่มันกำลังพอใจหรือไม่พอใจสิ่งใดอยู่เนี่ยได้ยินครูบาอาจารย์พูดผิดก็เติมตำหนิเนี่ยได้ยินครูบาอาจารย์พูดชมก็เริ่มดีใจเนี่ยผู้มีสติเห็นใจตนเองอยู่จึงเห็นธรรมนะไม่ใช่ไปฟังแต่ภายนอกเป็นไอ้ข้อมูลข้างนอกหรอกนะยังไม่ใช่การฟังธรรมที่แท้จริงนะเขาอยากฝากนักปฏิบัตินักภาวนาไว้นะให้รู้ว่าการฟังธรรมจริงๆนั้นเป็นอย่างไรวันนี้ก็สมควรเก็บเวลาพอ